มาแล้วเนาะเจริญธรรมยามค่ำคืนกลับมาพบกันเช่นเคยที่ถ้ำเครือเขาน้ำนะอยู่ในเขตถ้ำแจ้งนี่เองอยู่ไม่ไกลกันมากมาทำที่ไว้หลบภาวนากุฏิไม่พอกันตอนนี้ ต้องขาดได้อยู่ครับขาดได้อยู่ขาดเราจะคุยกันเรื่องอะไรดีล่ะมีคำถามค้างบ้างไหมนี่ครับขอโอกาสครับผู้ที่เห็นธรรมเห็นอย่างไร แล้วเห็นธรรมนั้นมีลำดับขั้นของการเห็นธรรมหรือไม่ครับผู้ที่เห็นธรรมเห็นอย่างไรและมีลำดับขั้นของการเห็นธรรมไหมเห็นธรรมก็เห็นความจริงนี่แหละแต่ความจริงมันมีหลายระดับขั้นเห็นธรรมในที่นี้คือเห็นตามพระพุทธเจ้านะธรรมในที่นี้ยกขึ้นมาคือยกธรรมที่พระพุทธเจ้าท่านประกาศเอาไว้นะยกขึ้นมายกธรรมะที่เป็นไปเพื่อพ้นทุกข์นะเห็นความจริงแล้วความทุกข์เบาบางลงมีอยู่นะลำดับขั้นที่ท่านตัดไว้พระโสดาบันพระสกิทาคาพระอนาคามีพระอรหันต์มีขั้นของความเข้าถึงพระโสดาบันก็เห็นทางว่าคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยชัดเจนตรงแล้วก็เห็นตามแบบไม่คัดค้านเห็นท่านเห็นขั้นระดับพระอนาคาท่านก็อยู่แบบเดิมไม่ได้ต้องออกจากความบีบคั้นของทุกข์ต้องออกจากบ้านจากเรือนต้องออกจากสกิทาพระอนาคาก็เป็นผู้มีเรือนของใจเป็นผู้มีเรือนของใจเป็นพระอนาคามีความรู้ละเอียดพระอรหันต์คือผู้ที่พ้นจากความทุกข์เป็นผู้ที่พ้นจากอวิชชาพ้นจากอัตตาตัวตนมีขั้นอยู่กราบเรียนถามพระอาจารย์ครับความรู้สึกทุกข์รู้สึกสุขเกิดดับในจิตเราอารมณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นมาเกิดจากกรรมใช่หรือไม่ครับใช่แล้วล่ะทุกอย่างมันเป็นไปตามกรรมสิ่งที่เห็นในหัวของแต่ละคนไม่เหมือนกันภาพที่ปรากฏยกตัวอย่างเช่นคนอยู่ในบ้านหลังเดียวกันเนี่ยแต่ภพที่เสวยต่างกันอยู่บ้านหลังเดียวกันก็จริงนะบางคนมีความสุขบางคนไม่ได้มีความสุขถึงแม้จะอยู่ในบ้านหลังเดียวกันก็ตามตรงนี้มันต่างกันภพแต่ละคนต่างกันสิ่งที่เห็นก็ต่างกันขอโอกาสครับจากที่ได้ถามพระอาจารย์ครั้งก่อนมีความสงสัยก็เบาลงจนมานั่งทบทวนนั่งฟังไลฟ์และทบทวนทุกวันจากปัญหาก่อนหน้านั้นทำให้ลงใจมากจนได้บทสรุปเรียนรู้ยอมรับได้จริงๆไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ยอมรับตามความจริงครับสภาวะแบบนี้เป็นอย่างไรครับอาจารย์ก็มีกำลังสติสมาธิปัญญาเพิ่มขึ้นคือมีบทสรุป
ของตัวเองที่มันไม่ความฟุ้งซ่านมันจะลดลง มันจะเห็นชัดขึ้น หลายคนเวลาที่มีปัญหาเราเรายกตัวอย่างเรื่องชีวิตของเรา เราเคยมีปัญหาในที่ทำงาน เวลาคนที่มีปัญหาเนี่ยมันจะถูกปกคลุมอยู่ด้วยความมืด เราไม่รู้ว่าเราจะแก้ไขปัญหายังไงปัญหา แล้วปัญหามันเป็นปัญหากับสิ่งที่เราไม่สามารถควบคุมได้ปัญหากับเพื่อนร่วมงานที่เราคาดหวังว่าเขาจะทำได้อย่างที่เราเข้าใจแต่เขาไม่สามารถทำได้อย่างที่เราเข้าใจทำไม่ได้นะเราเข้าใจอย่างหนึ่งเขาเข้าใจอย่างหนึ่งเมื่อเราเห็นว่าแต่ตอนนั้นเราจะไม่รู้สึกตัวคือเราจะมืดถูกปกคลุมอยู่เราจะไม่เข้าใจว่าทำไมโลกถึงไม่เข้าใจเราจะเข้าใจว่าทำไมโลกถึงไม่เข้าใจทำไมโลกไม่ซัพพอร์ตความคิดของเราไม่ซัพพอร์ตเรื่องราวของเราทำไมต่างคนต่างไปคนละทิศคนละทางต่างคนต่างก็มีเรื่องยุ่งต่างคนมันจะรู้สึกเหมือนว่าเราตัวคนเดียวในการแก้ไขปัญหานะเหมือนทั้งโลกนี้มีแค่เราคนเดียวที่มีปัญหานะแต่เมื่ออะไรที่เราเห็นความจริงว่าทุกคนมีปัญหานะเมื่อไรที่เราเห็นความจริงว่าทุกคนล้วนแล้วแต่มีปัญหาด้วยกันทั้งนั้นเลยมันก็จะเริ่มยอมรับว่าเมื่อไรก็ตามที่ใจเราไปติดอยู่กับสิ่งที่เราไม่สามารถควบคุมได้เราย่อมตกอยู่ในความกังวลแต่ถ้าไม่มีคนชี้บอกเราจะไม่รู้แล้วเราก็จะมืดกังวลสับสนอยู่และพยายามจะหาที่พึ่งจนกลับมารู้สึกตัวว่าเราเองนี่แหละตัวของเราเองนี่แหละคือฐานของความรู้สึกตัวในการเรียนรู้ที่จะยอมรับกับทุกๆสิ่งนะคือตัวเองนี่แหละถ้าเราไม่สามารถยอมรับที่จะเรียนรู้ในการเผชิญหน้ากับทุกๆสิ่งใจมันจะเหมือนกับกังวลนะกังวลหวาดกลัววางใจลงไม่ได้แล้วก็ไม่แน่ใจเราจะควรทำอย่างนั้นหรือเปล่าหรือเราควรทำอย่างนี้มันจะไม่มีความมั่นใจแต่พอเราประจักษ์ความจริงปุ๊บเราจะรู้ว่าอ๋อทุกอย่างมันหมุนไปตามเหตุปัจจัยนะมันย่อมมีเหตุและผลในตัวของมันเมื่อเราเห็นความจริงชัดนะเราจะเห็นเหตุและผลตามจริงอย่างนั้นเลยซึ่งทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยล้วนแล้วแต่มีเหตุและผลในตัวของตัวเองนะเราจะเข้าใจหรือไม่เข้าใจก็ตามเราจะชอบใจหรือไม่ชอบใจก็ตามเราจะเห็นหรือไม่เห็นก็ตามทุกอย่างล้วนแล้วแต่หมุนไปตามเหตุปัจจัยในสิ่งนั้นทุกอย่างย่อมมีเหตุและผลในตัวถึงเราไม่เข้าใจมันก็ต้องหมุนไปตามความจริงของมันสิ่งนี้เมื่อไรที่เราสามารถเรียนรู้ยอมรับและไม่ตัดสินคือเราไม่ไปคิดไปเองเราไม่คาดหวังไปเองไม่คาดคะเนไปเองแล้วเราก็เรียนรู้ในการยอมรับกับสิ่งที่เราจะต้องเผชิญจริงๆนี่เรียกว่าเริ่มรู้สึกตัวเริ่มมีกำลังสติสมาธิปัญญามีกำลังขึ้นมาแล้วแต่เมื่อไรที่เรายังไม่รู้เราก็ยังจะหวังพึ่งสิ่งที่เราไม่สามารถควบคุมได้หวังพึ่งคนอื่นแต่พอจวนตัวจริงๆก็ไม่มีอะไรที่เราสามารถพึ่งได้จริงนั่นเองนะเป็นอย่างนั้นสุดท้ายแล้วก็ไม่มีอะไรที่เราจะสามารถพึ่งได้จริงนั่นเองกราบนมัสการเจ้าค่ะปลายเดือนนี้จะนัดกับน้องๆและหลานๆไปหาคุณแม่อยากให้คุณแม่เลิกขายเหล้าเบียร์เลิกฆ่าสัตว์เพื่ออาหารขายแต่ไม่รู้จะเริ่มต้นพูดกับแม่อย่างไรคุณแม่เป็นคนเข้าใจยากเนื่องจากคุณแม่ไม่จำเป็นต้องขายอย่างอื่นได้เลยพูดมาหลายครั้งแล้วแม่ก็ไม่ยอมปัจจุบันแม่ก็หงุดหงิดโมโหร้ายฝืนทุกครั้งขอพระอาจารย์ช่วยแนะนำด้วยเจ้าค่ะคือความเชื่อของเรากับความเชื่อของคนอื่นเนี่ยมันไม่ตรงกันเราอย่าพยายามให้คนอื่นเห็นเหมือนเราอย่าพยายามให้คนอื่นเข้าใจเราเห็นเหมือนเราและต้องเห็นเหมือนเราอย่าพยายามให้เขาเข้าใจแต่พยายามทิ้งความกังวล
ที่จะพยายามควบคุมนะเมื่อไรที่ใจของเราพยายามทิ้งความกังวลที่จะไปพยายามควบคุมสิ่งอื่นแล้วเมื่อใจเรามีความสุขมันจะเหมือนมีแม่เหล็กดึงดูดให้เขาอยากจะเรียนรู้แบบเราเมื่อไรที่เราวางลงได้จริงๆนะเราไม่ได้กังวลเราไม่ได้ทุกข์เราอยู่ธรรมดาของเราไม่ได้กังวลแหละเขาจะทำอะไรก็ทำไปแต่เราไม่ได้ทุกข์เมื่อนั้นแหละเมื่อที่ใจเราพ้นจากทุกข์นั่นแหละนะคนที่อยู่รอบข้างเขาจะสนใจว่านี่เราไปทำอะไรมาเราฝึกสติเหรอเราฝึกสมาธิช่วยแนะนำเราหน่อยได้ไหมอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับคนที่มีตาดีเขาจะเห็นมันไม่ใช่ว่าการที่เราเห็นแล้วเราจะไปพยายามให้เขาเห็นเหมือนเราอันนั้นเป็นตัณหาความจริงแล้วธรรมะเป็นการน้อมนำให้ใจตนพ้นจากทุกข์พ้นจากความบีบคั้นเมื่อเราพ้นจากทุกข์พ้นจากความบีบคั้นแล้วมันก็แล้วแต่ใครแต่มันแล้วใครอยากจะได้อะไรก็ทำเอาถ้าเขาอยากจะเบาใจโล่งใจอยากจะพ้นจากทุกข์ได้เขาก็จะสนใจที่จะเรียนรู้จากเรามันเป็นไปเองขอโอกาสเรียนถามพระอาจารย์เจ้าค่ะการที่เราน้อมใจถึงธรรมแล้วนำมาปฏิบัติเพื่อออกจากทุกข์นั้นถือว่าพอจะเดินตามทางที่พระองค์ชี้มาได้สักครึ่งทางของวัฏฏะสงสารไหมเจ้าคะอย่าไปสนใจเลยนะความยาวนานของวัฏฏะสงสารให้สนใจแต่ปัจจุบันเมื่อไรที่ความตั้งมั่นจดจ่อเนี่ยมันจะไม่มีความภาวะพะวงไม่กังวลเรื่องอนาคตไม่กังวลเรื่องอดีตมันจะเป็นอิสระจากอดีตและอนาคตจะเป็นผู้ที่พ้นจากทุกข์ได้คือผู้ที่พ้นจากอดีตและอนาคตนะเป็นผู้ที่อยู่อย่างปัจจุบันด้วยความแช่มชื่นบวกเบิกบานด้วยกรรมที่เป็นฝ่ายกุศลเราจะไม่กังวลเลยนะเพราะเรื่องเหล่านั้นเป็นเรื่องของอนาคตเป็นเรื่องที่เราคาดคะเนไปเองแต่เมื่อไรที่เราเห็นประจักษ์ด้วยตัวเองเราก็จะเห็นว่าอนาคตเป็นสิ่งที่เราคาดคะเนไปนะเห็นก็ตามไม่เห็นก็ตามรู้ก็ตามไม่รู้ก็ตามชอบก็ตามไม่ชอบก็ตามทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแล้วแต่มีเหตุและผลในตัวเมื่อไรที่เรามีเหตุดีผลก็ต้องตามมาเหมือนเรากินอาหารมีความรู้จักประมาณในการบริโภครู้จักสิ่งที่เกื้อกูลประโยชน์ต่อชีวิตเหตุดีผลย่อมดีมันเป็นไปตามเหตุปัจจัยอยู่แล้วทุกอย่างบนโลกนี้ล้วนแล้วเป็นไปตามเหตุปัจจัยอยู่แล้วกราบนมัสการครับกับผมเป็นคนหยาบขี้โกรธขี้โลภขี้อิจฉาอยากเอาชนะตอนนี้พอรู้สึกตัวขึ้นมาบ้างพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองไปในทางที่ดีแต่ทำไมมันทำได้ยากมากต้องอดสู้ต่ออารมณ์มากครับกลัวตัวเองจะหลุดกับสิ่งที่มากระทบมากไม่อยากทำให้ใครเดือดร้อนกับนิสัยของตัวเองตอนนี้เป็นทุกข์มากครับขอวิธีแก้ไขและแนะนำจากความเมตตาจากพระอาจารย์ด้วยครับถ้าเราเห็นขนาดนี้แล้วนะเราแนะนำบวชเลยนะถ้าเห็นขนาดนี้นะเหมือนเราเห็นว่าตัวเองเป็นคนหยาบมากเราเห็นว่าชีวิตของเรามันวนอยู่ในเรื่องราวเดิมๆนะชีวิตของเราเมื่อก่อนเราไม่ได้คิดว่าจะบวชนานขนาดนี้เราตั้งใจจะบวชแค่พรรษาเดียวก็ไม่ได้คิดว่าจะมาบวชอะไรขนาดนี้นะบวชเพื่อที่จะเพื่อทดแทนคุณของบิดามารดาตั้งใจบวช1 พรรษาเอาเต็มที่แต่สิ่งที่เห็นก็คือเห็นความหยาบนะความเห็นแก่ตัวเห็นความชั่วตัวเองที่เคยทำแบบไม่คิดเมื่อเรารู้สึกตัวอย่างนั้นแล้วเนี่ยมันก็เริ่มเห็นเหตุและผลนั่นแหละเมื่อเหตุแบบเดิมผลก็ย่อมแบบเดิมเมื่อเราสร้างเหตุใหม่ในการพัฒนาตนผลมันก็เปลี่ยนใหม่แล้วก็เลือกที่จะสร้างเหตุใหม่นะสร้างเหตุที่
ไม่ไปกระทบกระเทือนต่อใครเลิกเบียดเบียนผู้อื่นนะสร้างเหตุเนี่ยกลับมาศึกษาตัวเองกลับมาระมัดระวังตัวเอง ไม่ทำให้ตัวเองเดือดร้อนไม่ทำให้บิดามารดาเดือดร้อนไม่ทำให้สังคมเดือดร้อนตามกำลังสติปัญญาที่พอทำได้เอาเท่านี้ขอโอกาสค่ะพระอาจารย์แม่ชีปฏิบัติมาสักระยะนั่งรูรมทุกขณะที่นึกได้ พอมีญาติธรรมมาพักด้วยมีสภาวะใจร้อนพูดแต่เรื่องทางโลกเสียพูดหยาบคายทำให้แม่ชีมีสภาวะปวดหัวมึนหัวทุกครั้งที่อยู่กับคนคนนี้หรือพูดเลอะเทอะจนมีอาการเบื่อหน่ายปวดหัวไม่อยากอยู่ใกล้คนเหล่านี้แต่หนีไม่พ้นเพราะเขามาอาศัยอยู่ที่วัดต้องเจอพวกเขาจะทำแบบไหนดีคะหรืออาการนี้จะเกิดอย่างไรต่อคะพระอาจารย์ให้พยากรณ์เอาไว้ก่อนเลยว่าแม้แต่เราเองก็หนักกว่าแกอีกนะเมื่อใจที่เห็นตรงอย่างนั้นแล้วใจมันจะขี้คายมันจะเห็นว่าเรากับเขาเท่ากันนะแต่พยายามหลีกเลี่ยงอยู่ให้ห่างนะแต่ให้เห็นก่อนเลยว่าเรากับเขาก็ไม่ต่างกันแต่เรารู้สึกตัวแล้วเมื่อเรารู้สึกตัวแล้วเราก็อยู่ห่างๆเขานะเรียนรู้ในการยอมรับกับความต่างของแต่ละคนหลีกเลี่ยงไม่ได้ตามวิบากกรรมขอโอกาสครับขอวิธีละกามละกิเลสหน่อยครับพระอาจารย์กามเนี่ยที่เราได้ผลนะคือการผ่อนอาหารแล้วก็ประกอบความเพียรรู้จักประมาณในการบริโภครู้จักประมาณในการนอนนะไม่เกื้อกูลร่างกายเพราะว่ากายเนี่ยมันจะมีผลต่อกามที่เราสังเกตเห็นได้ชัดเลยเมื่อเราผ่อนอาหารเมื่อเราทำความเพียรมากขึ้นร่างกายของเราขาดการดูแลเอาใจใส่มันมุ่งเน้นมาที่กำลังของสติมากขึ้นเรื่องของกายก็กลายเป็นของเบาทีนี้ถ้าเราทำความเพียรบ่อยๆจนเรารู้จักฐานของความสงบแล้วเนี่ยใจที่รู้จักรสชาติของความสงบก็คือผู้ที่รู้จักรสชาติของธรรมนะเมื่อเรารู้จักรสชาติของธรรมเราก็จะรู้ด้วยตนเองนั่นแหละว่าสุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มีมันจะค่อยๆห่างออกเนื่องจากเรื่องกามแล้วก็จะมายินดีกับความสันโดษมันจะเป็นไปตามการฝึกฝนด้วยนะเพราะตัวนี้มันเหนียวต้องค่อยๆฝึกไปเรื่อยๆนะได้ไหมได้ครับแต่เจ็บตาไหมครับก็แบบตั้งขึ้นไหมตั้งขึ้นแต่ไม่ต้องชี้หน้าพระอาจารย์ได้ไหมหลังอย่างนี้ครับเนี่ยสะท้อนใส่ได้ไหมครับอย่างเงี้ยได้อยู่อะไรลองมาขอโอกาสครับการลงใจและการยอมรับในคำสอนของครูบาอาจารย์เป็นประโยชน์ต่อการอบรมจิตภาวนามากน้อยเพียงใดครับโอ้แทบจะเป็นทั้งหมดเลยแหละถ้าเราไม่ลงใจไม่มีศรัทธาก็ยากที่จะทำตามมันต้องเกิดขึ้นจากความลงใจทั้งหมดนะการศึกษาธรรมะถ้าไม่มีความลงใจไม่มีศรัทธาเนี่ยยากที่จะเพราะโดยพื้นฐานใจเรามันหยาบแล้วมันจะจำกัดอยู่ในความรู้เฉพาะความรู้ของตนยากที่จะยอมรับความเห็นของผู้อื่นโดยพื้นฐานเราจะยินดีอยู่กับความเชื่อในสมบัติของตนเองโดยที่เราไม่ได้สนใจสมบัติของผู้อื่น
ไม่เปิดใจไม่ยอมรับไม่เรียนรู้ แต่เมื่อไรที่ใจเรามันประจักษ์มันลงใจกับความเห็นของคนอื่นเนี่ยมันก็เปิดใจเรียนรู้ในการศึกษาในความต่างของความเห็นได้จะเป็นประโยชน์มากต่อคนที่สามารถเปิดใจในการศึกษาความเห็นของคนอื่นได้และเกิดความลงใจเกิดศรัทธาจะเกื้อกูลอย่างก้าวกระโดดเลยกราบพระอาจารย์ดิฉันฟังอาจารย์เข้าใจแต่พอปฏิบัติกับทำไม่ได้อยากขอพระอาจารย์ชี้แนะด้วยเจ้าค่ะมันอาศัยมันยังเป็นเพียงแค่สัญญาความกระจ่างแจ้งที่เราเข้าใจเหมือนเราฟังเหมือนเราจะเข้าใจหมดทุกอย่างนั่นแหละแต่พอเจอเหตุการณ์จริงจะเรียกว่าความตั้งมั่นยังไม่มีกำลังทำใดๆก็ไร้ค่าถ้าไม่ทำเราเคยได้ยินจากท่านพระอาจารย์สินทรัพย์เจรณะธรรมโมวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ทำใดๆก็ไร้ค่าถ้าไม่ทำนะเมื่อเรามีความลงใจเกิดศรัทธาแล้วเราก็ต้องน้อมไปปฏิบัติตามด้วยนะต้องน้อมไปปฏิบัติตามด้วยต้องฝึกหัดตัวเองด้วยขอโอกาสครับเข้าสมาธิไปจนถึงความว่างจนไม่มีความคิดแล้วเราต้องทำอย่างไรต่อครับไม่ทำยังไงรู้คอยเฝ้าสังเกตดูใจที่ขัดแย้งคอยเฝ้าสังเกตดูใจที่มันบีบคั้นที่มันขัดแย้งนะความน้อยใจการตำหนิคนอื่นคอยเฝ้าสังเกตความเพลินนะความไม่พอใจความบีบคั้นคอยเฝ้าสังเกตดูตรงนี้คำถามเมื่อสักครู่นะครับอาจารย์แล้วแบบไหนถึงจะเรียกว่าผู้เห็นธรรมที่ถูกไม่หลงทางครับถ้าความโลภเบาบางลงความอาฆาตพยาบาทผูกโกรธลดน้อยลงนะมีความกระจ่างแจ้งความทุกข์เบาบางลงนั่นแหละการปฏิบัติที่ถูกนมัสการค่ะพระอาจารย์โยมขอโอกาสถามภาวนาจนเห็นว่าศีลห้าที่เรารักษาได้ดีจิตมีหิริโอตตัปปะศีลห้านี้สามารถบรรลุธรรมเข้าสู่มรรคผลนิพพานได้และสามารถปิดอบายได้หรือไม่เจ้าคะศีลห้าเป็นฐานของเครื่องคุ้มครองคือมีสติสัมปชัญญะมันจะเกื้อกูลให้จิตเรามีความตั้งมั่นตรงนี้นะถ้าศีลบริบูรณ์ใจของเราก็จะไม่กังวลไม่ฟุ้งซ่านนะคนที่ปฏิบัติธรรมเนี่ยถ้าไม่มีศีลเนี่ยภาวนาไม่ได้แต่ถ้ามีศีลที่เราอบรมดีแล้วมีความละอายใจมีความเกรงกลัวต่อผลของบาปใจเราจะละเอียดอ่อนไปด้วยความรู้ก็จะละเอียดอ่อนไปด้วยจะเกื้อกูลนะเป็นสะพานสู่ความตั้งมั่นตัวนี้เป็นธรรมขั้นละเอียดนะกราบนมัสการเจ้าค่ะเคยลบหลู่สิ่งที่มองไม่เห็นบ้างสิ่งศักดิ์สิทธิ์บ้างคือหนูมีความกังวลใจแล้วทีนี้จะมีเรื่องของกระบวนการสัญญาต่างๆที่อาจจะคล้ายๆจิตปรุงแต่งหรืออะไรก็แล้วแต่หนูพยายามห้ามตัวเองที่สุดแล้วเท่าที่หนูจำได้แต่พอมาเมื่อเช้าหนูกำลังรู้สึกตัวอยู่จิตก็คิดบนบานกับสิ่งที่มองไม่เห็นซึ่งหนูกุ้มใจมากแบบปากกระซิบบอกตัวเองว่าอย่าคิดแต่อย่าคิดคือไปแล้วคือความคิดหนูจะวนมาที่เดิมตลอดจนเมื่อคืนหนูต้องห้ามตัวเองทั้งคืนตื่น2-3 ครั้งห้ามตัวเองครั้งที่3คือปล่อยใจละตอนที่พิมพ์อยู่จิตก็คิดอยู่เลยเจ้าค่ะช่วยนี้ชี้แนะด้วยเจ้าค่ะต้องอยู่ใกล้ครูบาอาจารย์กระแสของธรรมของครูบาอาจารย์ที่มีกำลังจะไปเกื้อกูลสติให้เรามีกำลังชัดขึ้นตรงนี้
อยู่คนเดียวฟุ้งซ่านจิตอ่อนแอจิตอ่อนกำลังต้องอยู่ใกล้ครูบาอาจารย์ต้องหาครูบาอาจารย์ที่เราลงใจแล้วก็เข้าหาท่านนะให้ท่านแก้อุบายให้นะอย่างใกล้ชิดตรงนี้นะเพราะว่าอาการมันไม่เหมือนคนปกติทั่วไปอุบายที่แยบคายก็จะไม่เหมือนกันนะต้องมีคนประกบต้องมีพี่เลี้ยงนะต้องมีกัลยาณมิตรคอยดูอยู่ตลอดให้กำลังใจชี้ทางในการเจริญสติตัวนี้นะถ้าอยู่คนเดียวมันก็จะเข้าล็อกตัวเนี้ยมันจะมีอำนาจมากเราเรียกว่าอินทรีย์มันอ่อนแอใจอ่อนแอทีนี้มันก็จะมีความฟุ้งซ่านมันจะเด่นเมื่ออินทรีย์อ่อนแอความฟุ้งซ่านเด่นจะรู้สึกเหมือนไม่เป็นเหมือนไม่เป็นตัวเองนะพวกเนี้ยต้องอาศัยกัลยาณมิตรคอยดึงนะคอยพาปฏิบัติคอยบอกความเห็นที่ถูกต้องอยู่ใกล้กัลยาณมิตรที่ดีจะแก้ความเห็นผิดได้เร็วนะสติจะถูกตักเตือนเร็วนะกราบสอบถามพระอาจารย์อาการที่มันกระตุกตรงนั้นตรงนี้มันจะหายไหมคะ เป็นมา5-6 ปีแล้วค่ะ มาสังเกตดูว่าเวลาเดินมากๆแทนที่จะปวดขาพอมานอนสักพักมันก็กระตุกตรงขาเข่าแล้วไม่มีอาการปวดเลยเจ้าค่ะ เดี๋ยวมันก็หายไปขอโอกาสสอบถามครับต้องสู้สร้างบารมีนานเท่าไรถึงจะได้เป็นพระพุทธเจ้าครับ แล้วแต่คนอินทรีย์ของคนบารมีของคนต่างกันบางคนจะเป็นผู้นำครอบครัวที่ดียังยากเลยนะกว่าจะได้เป็นพระพุทธเจ้าเนี่ยจะเป็นผู้นำครอบครัวที่ดีเนี่ย ยังยากเลยนะทีนี้คนที่มีบารมีมากแล้วเนี่ยท่านเหล่านั้นก็จะเป็นผู้นำของกรรมดีผู้นำในความเสียสละเป็นผู้นำพามันแล้วแต่อินทรีย์แล้วแต่ขั้นของผู้นั้นต่างกันบางคนคิดเอาอยากจะเป็นโยพระพุทธเจ้าเนี่ยแต่แค่นำครอบครัวยังเขายังไม่อยากฟังเลยแต่คนที่มีกำลังวาสนาบารมีแล้วเงี้ยก็เป็นผู้นำองค์กรหัวหน้าฝูงอย่างเงี้ยเหมือนในหลวงรัชกาลที่9อย่างเงี้ยเป็นผู้นำที่มีคนตามนี่คือบารมีมากแล้วมีคนเคารพมีคนตามมีคนศรัทธาในกรรมที่ท่านทำนะแต่ก็มีฝ่ายปฏิปักษ์ก็มีไม่ใช่ว่าจะมีคนเห็นด้วยทั้งหมดต้องเป็นคนที่มีใจเหมือนกันนะโลกธรรมมีทั้งคนเห็นด้วยคนชมคนรักคนไม่ชอบคนไม่เห็นด้วยก็มีเป็นอย่างนี้โลกธรรมเป็นอย่างนี้คนรักก็มีคนไม่ชอบก็มีแต่กรรมคือสิ่งสะท้อนของกรรมนั่นแหละคือทุกอย่างคือการกระทำกราบนมัสการพระอาจารย์ครับผมฝึกดูลมไปเรื่อยๆทำไมเหมือนร่างกายมันกั้นลมไว้พอมีสติรู้ว่ากั้นลมก็กลับมาเป็นอยู่แบบนี้2 อาทิตย์แล้วครับเป็นทุกวันวันละหลายๆหนครับให้ดักดูความพอใจไม่พอใจนะให้สังเกตดูความบีบคั้นความคิดเห็นต่างความน้อยใจความไม่พอใจความเพลินจริงๆตัวนี้ให้สังเกตดูตรงนี้ให้ดี
พระอาจารย์ครับ การแผ่เมตตาเมื่อนึกขึ้นได้ต้องปฏิบัติอย่างไรครับ นึกขึ้นได้ก็แผ่เมตตาให้สรรพสัตว์แผ่เมตตาการแผ่เมตตาให้สรรพสัตว์เป็นการปรับใจที่มันเคยสำคัญตัวเนี้ยให้มันการสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายมันจะปรับใจเนี่ยความรู้เนี่ยมันจะปรับให้มันเสมอภาคกันมันจะไม่มีกว่ามันจะไม่มีความสำคัญว่าดีกว่าไม่มีความสำคัญว่าด้อยกว่าสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่มันเป็นการปรับใจของเราแล้วลึกขึ้นได้ก็แผ่เมตตากราบสอบถามค่ะ กรรมอะไรที่ทำให้ไม่ได้อยู่กับลูกกับครอบครัวและต้องพัฒนากรรมตัวนี้อย่างไรเจ้าคะ เรื่องกรรมนี่มันละเอียดมากเลยนะรายละเอียดของกรรมเหล่านี้มันเกี่ยวข้องกับการหาอยู่หากินนี่แหละในสมัยของคนที่หาอยู่หากินบางทีเราไปล่าสัตว์เราไปจับได้ยกตัวอย่างเนาะไปจับได้พ่อนะพ่อก็ออกมาหาอาหารพ่อของสัตว์ไม่ได้กลับไปกรรมในการพรากชีวิตสัตว์นะการพรากชีวิตสัตว์นี่แหละนะมันก็เป็นกรรมสะท้อนพรากชีวิตสัตว์พรากไปเอาไปพรากครอบครัวเขาอย่างเงี้ยสัตว์ศีลนี่แหละจะเป็นเครื่องคุ้มครองกรรมของตนกรรมของตนศีลนี่แหละจะเป็นเครื่องคุ้มครองตนไม่ถือเอาสิ่งของที่เขาไม่ได้ให้มันเราไม่ได้ภาคของใครเอาศีลนี่แหละเป็นเครื่องคุ้มครองตนการปฏิบัติสมาธิคือการอยู่กับลมอยู่กับความรู้สึกตัวตลอดเวลาแล้วสติปัญญาจะเกิดขึ้นเองใช่หรือไม่ครับพระอาจารย์ใช่แล้วสติปัญญาจะเกิดขึ้นเมื่อไรที่เราฝึกตัวเองต่อสู้ต่ออารมณ์ฝืนทนฝึกตัวเองมันจะพัฒนาของมันมีขั้นของมันในการฝึกอยู่ธรรมทั้งหลายเกิดจากเหตุพระศาสดาทรงแสดงเหตุแห่งธรรมนั้นและความดับของเหตุแห่งธรรมนั้นทุกอย่างล้วนแล้วแต่มีเหตุถ้าเราฝึกนั่นคือการสร้างเหตุฝึกฝืนทนฝืนอารมณ์ฝืนใจนะอดทนอดกั้นต่อความยากลำบากสิ่งเหล่านี้มันจะกระเทือนไปถึงใจที่มีความแข็งแกร่งกำลังสติก็จะเกิดขึ้นสมาธิปัญญาจะตามมาขอโอกาสครับจิตเริ่มตั้งมั่นมีความสุขแต่มีความรู้สึกให้ออกจากสมาธิเกิดจากอะไรครับอาจารย์มันก็มีความเต็มอิ่มเหมือนกันสมาธินะสมาธิเนี่ยมีความเต็มอิ่มเหมือนกันสมาธิเนี่ยเต็มอิ่มภาวนายังไงมันก็ไม่เอามันไม่ไปหน้าไม่มาหลังมันเป็นเต็มอ่ะไม่รู้จะเอาคำไหนมาพูดมันเป็นเหมือนกับว่าเราแต่มันก็รู้สึกตัวอยู่แต่พอนั่งภาวนามันก็เหมือนมันไม่เอาอ่ะตัวเนี้ยถ้าเราสังเกตดูมันมีความอิ่มตัวอยู่นะกราบพระอาจารย์ครับผมรู้สึกว่าชีวิตฆราวาสควรจะใช้ชีวิตอย่างไรเพราะผมรู้สึกว่าน่าจะมีอะไรมากกว่าการเรียนการทำงานหาเงินมีครอบครัวเจ็บป่วยแก่แล้วก็ตาย
หรือควรมีเป้าหมายชีวิตอย่างไรดีครับเป้าหมายของมนุษย์มีอยู่3เป้าหมายนะเบื้องต้นมนุษย์ทั่วไปไม่ว่าจะเป็นคนไทยต่างประเทศคนลาวเวียดนามมาเลเซียญี่ปุ่นเกาหลีทั่วโลกชนชาติไหนก็ตามนะแอฟริกาก็ตามอเมริกาก็ตามอเมริกาเหนืออเมริกาใต้ก็ตามผิวขาวก็ตามผิวดำก็ตามนะผมดำก็ตามผมทองก็ตามนะเป้าหมายเบื้องต้นของมนุษยชาติก็คือความมั่นคงของชีวิตนะแต่คนที่จะประสบความสำเร็จถึงความมั่นคงของชีวิตนี้ก็แทบจะไม่มีนะแม้แต่คนที่ได้รับตำแหน่งเป็นผู้นำจะเป็นกษัตริย์หรือจะเป็นประธานาธิบดีก็ยังเคว้งอยู่แล้วมีเป้าหมายอีกเป้าหมายที่2เรียกว่าความสุขหลังสัมปรายภพนี่จะเป็นนักบวชที่เขาหมายไว้ว่าความสุขจะเกิดขึ้นจากการทำบุญคือจะได้รับความสุขหลังสัมปรายภพคือหลังจากที่ตายไปแล้วคนส่วนใหญ่จะไปรู้สึกตัวก็ไม่อยากตายเพราะว่ายังไม่ได้ทำบุญคนก็เลยกลัวความตายตรงนี้อีกเป้าหมายประเภทหนึ่งเรียกว่าเป้าหมายขั้นสูงสุดการแสวงหาหนทางที่พ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดเป็นเพียงแค่คนกลุ่มน้อยๆกลุ่มหนึ่งเท่านั้นที่เกิดมาได้ยินได้ฟังได้เห็นและพยายามค้นคว้าศึกษาและปฏิบัติตามเป้าหมายบนโลกนี้มันก็จะแตกต่างกันออกไปแล้วแต่เจตนาของกลุ่มคนนั้นบุคคลนั้นความสำเร็จความมั่นคงของชีวิตมีทรัพย์ก็ยังกังวลใจมียศก็ยังกังวลใจอยู่ถ้าจะเปรียบเนี่ยเหมือนกับเด็กเล่นของเล่นอยู่กองทรายพวกเราที่ว่าตัวเองมีความสุขล้ำเลิศและคอยกล่อมตัวเองว่าตัวเองเป็นคนที่มีความสุขดีแล้วอยู่ที่โรงสุราโรงละครอยู่กับรักเรานี่สุดยอดจังเลยเรามีความสุขที่สุดแล้วอย่างเงี้ยถ้าเปรียบเทียบก็เหมือนกับเด็กกำลังเล่นอยู่กองทรายเล่นอยู่กองทรายนะอย่างพวกเราที่เป็นปุถุชนเนี่ยนะถ้าไปเปรียบเทียบกับมหาจักรพรรดิเห็นไหมมหาจักรพรรดินี่ก็มีราชรถที่ประดับด้วยทองคำด้วยแก้วแหวนมณีนะมีนางสนมมีหญิงฟ้อนรำห้อมล้อมถ้าเปรียบเทียบกับเราก็นะเหมือนกับว่าเป็นเรือบังคับแต่ก็ยังเป็นของเล่นอยู่แต่ผู้ใดก็ตามที่ได้รับสมบัติภายในหรือว่าจิตรู้จักความสงบพระมหาจักรพรรดิก็กลายเป็นเด็กเล่นกองทรายไปเลยนะเพราะสมบัติที่ล้ำค่าหาประมาณไม่ได้สิ่งนี้มันล้ำค่ายิ่งกว่าโลกหาได้เพราะมันอยู่ในใจเป็นสมบัติภายในเป็นอริยทรัพย์เป็นทรัพย์ที่ทำให้คนพ้นจากทุกข์นะพระมหาจักรพรรดิที่ว่ามีทองคำมีราชรถมีบริวารมากขหบดีมากก็กลายเป็นเด็กเล่นของเล่นไปเลยเด็กเล่นกองทรายไปเลยตรงนี้ความต่างกันกราบนมัสการพระอาจารย์เจ้าค่ะที่พระอาจารย์พูดว่าคนที่เห็นเหมือนกันแต่จะเข้าใจไม่เหมือนกันนั้นเพราะภพต่างกันอยากให้พระอาจารย์ขยายความคำว่าภพในทางธรรมด้วยเจ้าค่ะภพก็คือสิ่งที่ตนเสวยอยู่สิ่งที่เห็นนะอย่างเช่นพระสังคมเห็นพระรู้สึกยังไงในแต่ละคนเห็นไม่เหมือนกันภพของแต่ละใจของแต่ละคนที่มองพระต่างกัน
บางคนก็มองว่าเป็นเรื่องของความจนตอกของชีวิตไม่สามารถเลี้ยงชีพได้มีปัญหาชีวิตนะบางคนมองว่าเห็นพระนี่เกิดศรัทธาบางคนเห็นพระนี่อยากไปเตะการข้อจักบาทเด้ภพที่เสวยต่างกันสิ่งที่เห็นก็เลยต่างกันทั้งที่เห็นเหมือนกันอยู่มันแล้วแต่ใจคนแล้วแต่ใจคนน้อมกลับถามพระอาจารย์ครับเดี๋ยวนี้ผมสังเกตว่าเมื่อเวลาที่จิตคิดดีคิดชั่วเห็นความคิดเด่นชัดมากซึ่งเมื่อก่อนไม่เคยเห็นขนาดนี้เป็นเพราะอะไรครับก็สติมีกำลังสติมีกำลังดีแล้วเราถึงจะเห็นความคิดตัวเองเด่นขึ้นกราบนมัสการครับผมเดินจงกรมแล้วบริกรรมไปด้วยทำไมยังมีความคิดผุดขึ้นมาอีกครับโอ้ความคิดมันเป็นปกติถ้าไม่มีเนี่ยสิแปลก นะความคิดนี่เป็นเรื่องปกติเลยนะเราจะเห็นมันคิดเมื่อก่อนเราจะเข้าใจว่าเราคิดนะแต่พอเราเดินจงกรมนั่งภาวนาเราจะเห็นว่าเอ้าใครมันมาคิดอยู่นี่นะใครมาสวดมนต์อยู่นี่ใครมาร้องเพลงเนี่ยใครมาบริกรรมอยู่นี่นะมันสติมีกำลังมันจะเห็นความคิดชัดขึ้นนะกราบนมัสการเจ้าค่ะนั่ง40นาทีเหน็บกินต้องเปลี่ยนอริยบทหรือต้องทนดูลมต่อเจ้าค่ะแต่พอเหน็บชาพยายามดูลมแล้วเอาไม่อยู่ต้องลืมตาเหยียดขาทุกทีเลยเจ้าค่ะฝืนทีละหน่อยนะไม่จำเป็นว่าจะต้องทนจนขาขาดนะให้เราฝืนสักหน่อยพอเรารู้สึกว่าเต็มรอบเราแล้วเราก็ผ่อนลงได้ขอให้ได้ต่อสู้กับอารมณ์ความบีบคั้นของใจหน่อยนะหมายคือการต่อสู้ทางอารมณ์ความบีบคั้นตัวนี้มันจะเกื้อกูลสตินะยิ่งเราพัฒนาตัวเองปุ๊บการต่อสู้ฝืนทนกำลังสติยิ่งแก่กล้ายิ่งทุกข์ความรู้ยิ่งเด่นนะกับขอโอกาสครับเมื่อก่อนผมสงสัยในธรรมะธรรมชาติมากมายแต่ปัจจุบันผมค้นหาลงที่จิตตัวเองทั้งหมดถึงจะมีปัญญาไม่มากแต่ก็พอจะมีหนทางออกพอให้ได้เห็นทางแก้ปัญหาได้ครับกราบขอความเมตตาพระอาจารย์อธิบายการเจริญปัญญาให้ถึงพร้อมให้กับผมฟังหน่อยครับเปิดใจในการศึกษาอย่าเพิ่งเชื่อแล้วก็อย่าเพิ่งคัดค้านนะเปิดใจในการศึกษาทุกอย่างคือครูของเราทุกอย่างบนโลกนี้ย่อมมีสองด้านเสมอประโยชน์ก็มีโทษก็มีนะแล้วอย่างนั้นแหละมันจะเกิดปัญญาขอโอกาสเจ้าค่ะนอนดูลมเพ่งลมแล้วรู้สึกมีลมหมุนรอบๆหน้าแต่เป็นการหมุนอยู่ภายในแล้วปากมันก็เบี้ยวเจ้าค่ะแต่ถ้าไม่เพ่งมันก็ไม่เบี้ยวเจ้าค่ะเกิดจากอะไรเจ้าค่ะเราไม่ต้องเพ่งนะความรู้เพ่งมันใช้กำลังของผู้รู้เนี่ยมันเพ่งมันทำให้ไม่เป็นปกติแต่ถ้าเรารับรู้เฉยๆรับรู้เฉยๆไม่ต้องเพ่งนะไม่ได้ใช้พลังอะไรแค่รับรู้เบาๆความรู้ที่จริงก็จะปรากฏขึ้นนะวิปัสสนาญาณจะปรากฏขึ้นไม่ต้องเพ่ง
น้อมกราบพระอาจารย์ครับเพิ่งเจอพระอาจารย์ใน YouTube เมื่ออาทิตย์ที่แล้วตอบได้ทุกคำถาม ผมกำลังหาครูบาอาจารย์มานานพอสมควรได้ความกระจ่างแล้วครับโรงใจกับพระอาจารย์แล้วจริงๆน้อมกราบครับที่ได้เจอครับ สาธุอนุโมทนาเนาะได้รับประโยชน์จากการได้ยินได้ฟังแล้วก็ทำตามกำลังสติปัญญาความสามารถนี่แหละนะคนที่มีนิสัยวาสนาที่จะฟังกันออกก็จะรู้ตามเห็นตามกันได้ก็จะพอมีอยู่อนุโมทนากับญาติธรรมเนาะเกิดประโยชน์กับท่านกราบนมัสการเจ้าค่ะสติมีกำลังหากแต่จิตอ่อนแอควรทำอย่างไรเจ้าคะสติมีถ้าสติมีกำลังจิตก็จะแข็งแกร่งไปด้วยสติมีกำลังแต่จิตอ่อนแอมันย้อนกันเรียกว่าถ้ามีกำลังสติเนี่ยจิตจะมีกำลังความตั้งมั่นมันจะเด่นขึ้นยิ่งเราพัฒนาสติจิตยิ่งมีกำลังนะบางคนอาจจะไม่เข้าใจความหมายของสติก็ได้เขาเข้าใจว่าตัวเองมีสติอยู่ทุกคนส่วนใหญ่นั่นแหละเราเห็นนะเราก็ว่าเรามีสติอยู่นี่แหละแต่พอมีคนมาพูดกระทบกระเทียบพอมีคนมาว่ามาด่ากับออกจากความร้อนใจไม่ได้ทุกร้อนใจทำไมเขาถึงพูดอย่างนี้อย่างนั้นทั้งที่คนพูดเขาก็พูดจบไปตั้งนานแล้วตัวเองยังทุกข์อยู่เป็นอาทิตย์บ้าง2 อาทิตย์บ้างแต่ก็ว่าตัวเองมีกำลังสตินี่เราเคยเปรียบไว้มัน3 ระดับสติที่เปรียบเสมือนกับใบไม้แห้งเนี่ยเด็กดาวน์ซินโดรมเด็กพิเศษพวกนี้สติจะไม่มีมากอารมณ์ที่เกิดขึ้นจะแปรปรวนอารมณ์ประเภทไหนเกิดขึ้นจะแปรปรวนตามอารมณ์ดีร้ายพลิกได้เร็วอย่างพวกเราปุถุชนเนี่ยเปรียบเสมือนกับผลมะพร้าวที่ตกลงไปในลำธารเดี๋ยวจมบ้างเดี๋ยวลอยเดี๋ยวจมเดี๋ยวลอยเดี๋ยวจมเดี๋ยวลอยจังหวะที่จมถ้าเราสังเกตเห็นเหมือนเราอยู่บนท้องถนนมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นความสนใจที่ไปเพ่งจ้องอยู่ในอุบัติเหตุความระมัดระวังมันตั้งตัวขึ้นมานั่นแหละคือกำลังสติจังหวะที่มันลอยคือจังหวะที่เราอยู่บ้านอาบน้ำเสร็จเข้าห้องนอนเราก็จะปล่อยมันลอยเราไม่สนใจอะไรแล้วเดี๋ยวจมเดี๋ยวลอยเดี๋ยวระมัดระวังเดี๋ยวปล่อยเดี๋ยวระมัดระวังเดี๋ยวปล่อยแต่ถ้าเกิดว่าเป็นผู้ฝึกที่เปรียบเสมือนกับก้อนหินที่ตกลงไปในลำธารจะเป็นผู้เฝ้าสังเกตดูอารมณ์และความคิดที่เกิดขึ้นอารมณ์เกิดขึ้นความคิดเกิดขึ้นจะเป็นผู้เฝ้าสังเกตดูนี่คือลักษณะของสติที่พอยกตัวอย่างขึ้นมาได้ความระมัดระวังความระวังมันขยับเข้ามาระวังนั่นแหละคือสติความระลึกได้ระลึกอะไรได้ความระลึกได้สติคือความระลึกได้ระลึกอะไรได้ขั้นของสัญญาเราลองระลึกถึงปากถ้ำพญาลือหน่อยสิถ้าเราไม่เคยเห็นเนี่ยเราจะระลึกได้ไหมระลึกไม่ได้มันต้องอาศัยสัญญาต้องเคยเห็นก่อนแต่ความระลึกได้ที่หมายไว้ที่จะเกื้อกูลสติสมาธิปัญญาเนี่ยคือความระลึกได้ในปัจจุบันระลึกในปัจจุบันเชื่อมโยงความรู้มาสู่กับปัจจุบันระลึกตามลมหายใจที่เรายังหายใจอยู่เมื่อเราหายใจอยู่มันก็ยังอยู่ปัจจุบันอยู่ตัวนี้
กับพระอาจารย์ครับ เป็นคนขี้โมโหมาก โกรธได้เร็วแรง แม้เรื่องเล็กน้อย แต่ไม่มีความแค้น โกรธเองแล้วจะหายเอง แต่ไม่อยากเป็นคนนิสัยอย่างนี้กราบสอบถามว่าควรจะแก้นิสัยอย่างนี้ได้อย่างไรครับ ต้องไปรับใช้คนอื่นนะถ้าเข้าหาครูบาอาจารย์ก็จะให้ล้างเท้า ล้างห้องน้ำขัดศาลาไปรับใช้คนอื่น ถอนมานะตัวนี้เป็นพวกสำคัญตัวนะอัตตามันเด่น ตัวมันใหญ่ไม่ค่อยลงใครง่ายๆโกรธง่ายหายเร็วนะถ้าว่าเป็นคนใจดีนะโกรธง่ายหายเร็วแต่บางคนเป็นคนขี้หงุดหงิดตลอดเห็นอะไรก็ปี๊ดปี๊ดปี๊ดเลยก็เราเป็นคนอย่างนี้นะอย่าไปใช้คำพูดอย่างนั้นนะอะไรที่เราพอจะปรับปรุงตัวเองได้การเคารพคนอื่นการให้เกียรติคนอื่นก็เป็นสิ่งที่ควรจะฝึกตนนั่นเองนะอย่าไปอ้างแต่ว่าก็เราเป็นคนอย่างนี้มันเหมือนกับคนที่ไม่ยอมเรียนรู้ที่จะพัฒนาตัวเอง แล้วก็ เอาอย่างนี้แหละ นะรู้จักเรียนรู้ในการพัฒนาตัว ถ้าเรียกว่าภาวนาคือการพัฒนาให้สติเกิดขึ้นสมาธิเกิดขึ้นปัญญาเกิดขึ้นนะไม่งั้นคนเราก็ต้องเป็นเด็กตลอดเวลางอแงตลอดเวลานั่นคือการไม่พัฒนาเมื่อเรารู้สึกตัวแล้วว่าเราเป็นคนที่มีข้อผิดพลาดแบบนี้แล้วก็เรียนรู้ที่จะปรับปรุงให้มันดีขึ้นถือว่าใช้ได้แล้วนะเข้าหาครูบาอาจารย์นะจะดีมากเลยคำถามสุดท้ายครับ ขอโอกาสครับ ถ้าสมาธิอิ่มตัว ควรทำอย่างไรครับ ถ้าสมาธิอิ่มตัวควรทำอย่างไรควรเรียนรู้กับทุกสิ่งที่เห็นหรือได้ยินเวลาที่คนมีกำลังสติและสมาธิสมบูรณ์บริบูรณ์เนี่ยปัญญาจะตามมาเพราะระบบการเรียนรู้มันจะมีรายละเอียดอยู่ในนั้นซึ่งมันเป็นรายละเอียดที่เราไม่เคยรู้ไม่เคยเห็นมาก่อนเมื่อสมาธิอิ่มตัวจะเป็นความรู้ที่ตั้งมั่นอยู่สิ่งที่ไม่เคยเห็นก็จะได้เห็นตัวนี้นะมันจะปรากฏขึ้นมาในความรู้นั้นนะเรียนรู้ยอมรับไม่ตัดสินมันจะสรุปลงตรงนี้แหละนะเรียนรู้ยอมรับไม่ตัดสินพอเข้าใจไหมแล้วพูดอย่างนี้หรือว่ามันสรุปสั้นเกินไปหรือเปล่าเมื่อไรที่เรามีกำลังของสมาธิแล้วเราควรทำยังไงเราก็เรียนรู้กับทุกอย่างที่เราเห็นนั่นแหละนะเมื่อใจที่มันสงบระงับเป็นกลางอยู่เนี่ยสมัยพุทธกาลเนี่ยเห็นใบไม้ร่วงก็บรรลุธรรมนะเห็นนกกินปลาก็บรรลุธรรมเห็นหยดน้ำตกลงมาจากหลังคาก็บรรลุธรรมนะเมื่อไรที่กำลังสติสมาธิสมบูรณ์บริบูรณ์แล้วเนี่ยความจริงที่มีอยู่รอบๆเราก็จะปรากฏชัดขึ้นมันเป็นอย่างนั้นแล้วก็เลยพูดว่าการเรียนรู้ยอมรับและไม่ตัดสินไม่ออกความเห็นไม่ให้คะแนนมันคือบทสรุปของการปฏิบัติธรรมเรียนรู้ยอมรับไม่ออกความเห็นไม่ให้คะแนนไม่ตัดสินแล้วก็ยอมรับตามความจริงที่เกิดขึ้นมันมีเหตุปัจจัยของมันแล้วมันก็หมุนไปตามเหตุปัจจัยของมันเรียนรู้ยอมรับไม่ตัดสินนั่นแหละอย่างนี้ก็น่าจะชัดขึ้นสักหน่อยเนาะอนุโมทนาเนาะวันนี้ก็สมควรกับเวลาแล้วนะสายอินเทอร์เน็ตนะก็จ่ายงวดที่2ไปแล้วตอนนี้70,000แล้วนะตอนนี้ยังขาดอยู่30,000
31,000เนาะก็บอกบุญญาติธรรมเนาะ31,000นะอินเทอร์เน็ตช่วยกันเมตรละ15 บาทนะคนละเมตร คนละ15 บาท นะอนุโมทนาเนาะวันนี้ก็สมควรกับเวลาแล้วนะขอให้เจริญในธรรมโดยทั่วหน้ากันเนาะจนสามารถก้าวผ่านล่วงพ้นความทุกข์ได้โดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทิน สา